ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับหากบ้านคุณมีปัญหาอยากจะหาทางแก้ไขอยากปรึกษาใครสักคนไม่อยากจะทนกับเรื่องร้าวไม่อยากจะเจอกับวันร้อนจะรั่วจะซึมจะสืดจะซ่อมจะต่อเติมอาจารย์สำราญจะช่วยตอบอาจารย์สนชัยจะช่วยไขกับคำถามที่คุณอยากรู้คำตอบช่างรู้คู่บ้านช่างรู้คู่บ้านทุกคำถามเรามีคำตอบทุกปัญหาเรามีทางออกไม่ต้องกลัวช่างรู้คู่บ้านช่างรู้คู่บ้านทุกปัญหาเรามีทางออกทุกคำถามเรามีคำตอบให้คุณสนับสนุนโดยทุกเรื่องสีทาบ้านอาคารที่มิสเตอร์เพนท์สยบทุกการปกป้องด้วยสีซุปเปอร์ J11 สตรองชิลทาหลังคาไม้ฝาบล็อกปูถนน EPS โฟมด้วยซุปเปอร์ J11 All Purpose บ้านเย็นบ้านเงียบนะครับ17 มีนาคมนะ17 มีนาคมตรงวันเสาร์นะครับบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับอันนี้นะครับจะพาท่านชมห้องต่างๆเหล่านี้ที่เห็นในรูปนี้นะครับพาท่านชมห้องดูหนังฟังเพลงห้องออกอากาศนะครับเช่นวันที่ทำฝ้าเพดานได้นะแล้วก็จะมีเวิร์กช็อปเล็กๆให้ท่านลงมือนะฮะ17 มีนานะครับติดต่อมาทางผมก่อนได้นะ0816828135ค่าใช้จ่ายท่านละ 1,350 บาทนะครับอันนี้เป็นฉนวนลูกเต๋านะครับ PE มาจากคำว่าโพลีเอทิลีนนะครับนะอันนี้คือเราจัดกิจกรรมขึ้นซดกาแฟแชร์เรื่องบ้านเย็นบ้านเงียบนะครับวันเสาร์ที่17 มีนาคม 61เนี่ยแหละครับ0816828135 1330ถึง1630นะครับอาคารมิกเซลนะอยู่ใกล้ๆช้างสามเสียนจังหวัดสมุทรปราการนะครับไปบริเวณนั้นเลยท่านมีที่จอดรถสะดวกสบายมีอาหารกันมีกาแฟนะครับนะไปแล้วก็ไปเจอกันนะครับที่นั่นถ้าเป็นผู้รับเหมาเนี่ยจะเจ๋งมากเลยท่านจะได้แนวทางในการทำบ้านปรับปรุงบ้านเงียบบ้านเย็นน้ำหนักเบานะครับมีห้องตัวอย่างนะแค่ปกติก็ไปดูไม่ได้นะครับเนื่องจากเขาใช้งานแต่ในโอกาสที่เราจัดอบรมที่นี่เลยนะครับจะเป็นโอกาสดีโอกาสที่เปิดให้ท่านดูทุกห้องให้ดูทุกห้องถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้นะครับได้เห็นสักถามกันอย่างใกล้ชิดนะครับห้องแอร์สบายๆนะครับประมาณสัก20ท่านนะท่าน17 มีนานะ0816828135นะครับนี่ครับฝ้าเพดานที่เป็นแบบฝ้าแขวนเมื่อก่อนเราบอกว่าโบราณอยากเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวนี้ฝ้าแขวนของท่านเป็นฝ้าคลาสสิกนะเก็บไว้แล้วก็เปลี่ยนแปลงฉนวนอย่างนี้ซะติดได้นะครับเท่เก๋กู๊ดเลยนะฮะอย่างเงี้ยอันนี้เป็นห้องหนึ่งในจำนวนหลายๆห้องที่เราจะพาท่านดูนะฮะชมก็ศึกษาดูงานที่นี่เลยนะครับแล้วก็เนี่ยท่านจะพาดูห้องออกอากาศดูห้องที่บันทึกเสียงอะไรเงี้ยนะครับเป็นฉนวนเผื่อว่าท่านไปทำเมื่อก่อนเรากุด้วยพวกลังเครื่องลังไข่พวกเนี้ยทำงานยากนะครับอันนี้เป็นฉนวนที่สามารถ DIY ได้เราจะมีเวิร์กช็อปเล็กๆให้ท่าน DIY ประมาณ1ชั่วโมงนะครับทุกท่านลงมือเองทำเองนะครับติดต่อมา0816828135 17 มีนาปี 61นี้นะครับจัดขึ้นที่อาคารมิกเซลตรงศูนย์การค้าบิ๊กวันคอมเพล็กซ์นะครับจังหวัดสมุทรปราการใกล้ๆช้างสามเสียนบนริมถนนนะฮะคือท่านอาคารนี้อยู่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับใกล้ช้างสามเสียนง่ายๆจังหวัดสมุทรปราการนะครับ17เสาร์ที่17 มีนา 1330ถึง1630นะฮะไปกันให้ได้นะสำรองที่นั่งมานะครับ
0816828135 ค่าใช้จ่ายก็คุ้มแล้วนะครับ ท่านได้หนังสือหนึ่งเล่มเลยนะผมไม่ได้เอาขึ้นมานะบ้านชื่อหนังสือบ้านเย็นบ้านเงียบหนาประมาณนี้นะครับเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กประมาณนี้ A5 นะครับประมาณนี้เลยนะครับบ้านเย็นบ้านเงียบนะฮะเป็นกิจกรรมซดกาแฟของเรานะฮะแชร์เรื่องบ้านเย็นบ้านเงียบท่านจะได้ซักถามได้พูดคุยผมและทีมงานนะผมและทีมงานเลยนะครับนะอันเนี้ยได้เห็นฉนวนแบบนี้เลยฉนวนลูกเต๋าจับต้องดึงออกดึงเข้าดีไซน์ลายทำเองได้นะฮะ0816828135 ไปเจอกันนะครับที่นี่นะฮะ20 ท่านเท่านั้นนะครับจำกัดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้การอบรมแบบนี้เราจะมีสัญจรไปเรื่อยๆนะครับนะมีหลายท่านหากท่านอยู่จังหวัดใดแล้วสนใจติดต่อผมมาได้นะครับเช่นอยากอบรมเรื่องบ้านโฟมสัญจรไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ได้เรามีเป็นเหมือนกับโมบายอยู่แล้วนะครับเวลานี้1 คันรถของที่เอาไปเรายกให้ท่านหมดเลยนะฮะแต่เราก็มาคิดค่าใช้จ่ายกันตามนั้นไปจริงนะไม่ว่ากาวน้ำยาโฟมนะส่วนหนังสือเราไปขายหน้าห้องอยู่แล้วนะครับจะมีขายหน้าห้องอบรมตรงจุดที่สัญจรออกมาล่วงหน้าเราแจ้งค่าใช้จ่ายก็เป็นหลักธุรกิจธรรมดานี่เองนะครับหรือท่านรวมตัวกันเสร็จปกติท่านมาเสียค่าอบรมที่เมืองนนท์ก็ 4,000 ตรงนู้นก็ 3,000 นะฮะแล้วท่านจะเก็บยังไงก็ได้เราไม่อั้นนะครับสมมุติท่านไปเก็บผู้อบรมแล้วมีผู้อบรม100 คนเราไม่เก็บเพิ่มนะสมมุติเราบอกค่าใช้จ่ายเท่านี้ก็เท่านี้ท่านไปเก็บคนละเท่าไหร่ก็ได้เราไม่เกี่ยวข้องนะครับเก็บได้มากกำไรของท่านก็ไม่เป็นไรนะฮะหรือท่านมีห้องอยู่แล้วมีงบของทางราชการอยู่มีฐานที่มีอะไรพร้อมเลยนะครับแล้วอยากอบรมให้ชาวบ้านอันนี้เราทำได้เราเคยอบรมพระมาแล้วนะครับอบรมวัดนะฮะแต่การอบรมของเราเนื่องจากว่าเราไปในเชิงธุรกิจต้องบอกเลยนะในเชิงธุรกิจวัดก็จ่ายตังค์นะครับจ่ายค่าอบรมมาตามของที่เอาไปติดรถทั้งหมดเรายกให้ไปในวันนั้นไม่ว่ากาวน้ำยานะครับหนังสือบางส่วนนะเราก็เป็นการคิดค่าใช้จ่ายไปในนั้นไปอยู่แล้วนะครับท่านใดสนใจ 0816828135 ติดต่อมานะครับนี่ครับวันนั้นท่านจะเห็นฉนวน PE ซึ่งติดอยู่ที่กันศาสตร์ปกติกันศาสตร์นี้ดังเสียงดังมากนะได้เห็นเลยนะครับการติดตั้งเราก็จะอธิบาย on the job training เลยอันนี้นะครับออกแบบให้เห็นกันจะนะในห้องที่กรุฉนวนแบบนี้ไว้ด้วยแล้วด้วยนะฮะได้เห็นได้จับต้องได้ตัดได้สัมผัสได้ติดกาวนะครับลงมือจริงเผื่อท่านมีห้องอยู่อยากทำแล้วอยากทำห้องเป็นคาราโอเกะดูหนังฟังเพลงห้องบันทึกเสียงตอนนี้แหมทำธุรกิจสตาร์ทอัพมันจะต้องมีการFacebook ไลฟ์นะมันก็ทำห้องให้เงียบได้ไม่มีเสียงรบกวนได้ติดไฟติดอะไรก็ได้นี่อย่างเงี้ยครับจะติดแบบหย่อนก็ได้แบบตึงก็ได้มีหลายรูปแบบเอากล้องไปแต่เดี๋ยวนี้ท่านไม่ต้องพกกล้องแล้วนะครับเพราะโทรศัพท์มีความสามารถสูงอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวนี้ท่านโทรศัพท์ของท่านเนี่ยมันมีเป็นอะไรมันเหมือนตู้ ATM มันเหมือนมันคือโทรศัพท์หลักๆมันคือโทรศัพท์แต่มันสามารถใช้อย่างอื่นได้เป็นตู้ ATM ไม่ต้องลงไปกดเป็นเปรียบเสมือนข้อมูลข่าวสารหนังสือพิมพ์ทุกเล่มหนังสืออะไรอยู่ในข้อมูลของท่านหมดเลยนะฮะและเป็นแหล่งเลยพกโมบายโฟนเครื่องเดียวก็เป็นได้ทุกอย่างแล้วนะครับทำงานในนั้นได้บางคนเนี่ยบอกได้เลยว่าไลฟ์สดก็อยู่ในนี้แหละเราก็ทำกันในทางเนื่องจากว่าสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้ทำหน้าที่หลายอย่างนะครับอนาคตก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าโทรศัพท์แบบโดรนนะฮะคือเราจะเห็นโทรศัพท์แบบนี้เวลานี้อยู่อย่างนี้นะครับอนาคตจะเป็นโทรศัพท์โดรนซึ่งตอนนี้มีอยู่ต่างประเทศแล้วนะสามารถบินเป็นโดรนได้แล้วถ่ายแล้วกลับมาหาเรานะครับหมดเวลานะครับพบกับสิ่งที่น่าสนใจครับ